ลงเรือพายเหรอคะใช่เมื่อวานก็ไปนั่งเรือพายไปบวชหน้าที่แบบนั้นมาลงเรือกับวันเงียบๆเนาะไม่ลุงเขาได้ตังค์เขาไปไหนเขาไปทำบุญแล้วเขาไม่เอาทำอะไรนะได้เยอะนะลงพายเมื่อวานก็ให้แกร้อยมันแกทำบุญหมดแกบริจาคบ้านแกให้บ้านที่สามแกบ้านจะเป็นไม้ระดาอะไรอย่างเงี้ยแกทำอยู่แกไม่ได้ใจอะไรเลยแกก็มาทำของแกคือทำความสุขของคนแก่ได้ออกกำลังกายดีเนาะตังค์ที่ได้แหละไปทำบุญบางทีลูกค้าเขาคิดว่าให้ลุงอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่ใช่หรอกแต่เราได้บุญกุศลแต่ด้วยกันแกซุ้มประตูนี่สถานเอาวัดสร้างแกบริจาคแกอะไรแกดูสมถะแกไม่มีอะไรแกไม่ยึดติดกับอะไร